ทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกแต่เกิดจากใจที่ยังไม่ตื่นในชีวิตประจำวันเราอาจรู้สึกว่าทุกข์เกิดจากสิ่งภายนอกจากคนที่พูดไม่ถูกใจงานที่หนักเงินที่ไม่พอหรือสุขภาพที่ไม่ดีแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้นเหตุของทุกข์จริงๆอยู่ในใจของเราเองอยู่ที่ความไม่รู้เท่าทันความจริงคือหลงคิดว่าโลกต้องเป็นอย่างใจเราต้องการหลงคิดว่าอารมณ์เป็นตัวเราหลงคิดว่าความคิดเป็นความจริงทั้งหมดเพราะความหลงนี้เองทำให้เกิดความยึดติดความอยากความกังวลความกลัวทั้งหมดนี้คือเหตุแห่งทุกข์ดังนั้นการพ้นทุกข์จึงเริ่มต้นที่ใจไม่ใช่ที่โลกภายนอกทำไมต้องฝึกจิตพระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่าจิตเป็นสิ่งที่ฝึกได้เหมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งฝึกก็ยิ่งแข็งแรงเหมือนแสงไฟที่ยิ่งขัดยิ่งสว่างขึ้นหากเราไม่ฝึกจิตก็จะถูกอารมณ์ดึงไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็โกรธง่ายอีกวันก็ฟุ้งซ่านบางวันก็จมอยู่กับความเศร้าแต่เมื่อเราฝึกจิตเราจะเริ่มเห็นอารมณ์ตั้งแต่กำลังเกิดไม่ถูกครอบงำไม่ถูกลากไปนี่คือคำว่าตื่นรู้ตื่นรู้คืออะไรตื่นรู้ไม่ได้แปลว่าต้องบรรลุธรรมไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมีอารมณ์และไม่ได้แปลว่าต้องทำตัวว่างๆไม่มีความคิดตื่นรู้หมายถึงการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจในขณะที่มันกำลังเกิดจริงๆรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังโกรธตอนนี้กำลังฟุ้งตอนนี้หงุดหงิดตอนนี้ความอยากกำลังดันอยู่ตอนนี้ความกลัวกำลังผลักอยู่เพียงแค่รู้ไม่ต้องห้ามไม่ต้องดันไม่ต้องสู้แค่รู้ทันก็เริ่มพ้นทุกข์แล้วครึ่งหนึ่งเพราะเราไม่หลงตามอารมณ์ไปลองนึกถึงตอนที่เรากำลังจะโกรธถ้ารู้ตัวทันว่าความโกรธกำลังมาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่กำลังผุดขึ้นมันจะเบาลงทันทีหรือเวลาที่ใจฟุ้งกังวลถ้าเราพูดกับตัวเองเบาๆว่าตอนนี้ความคิดกำลังวิ่งนะไม่ใช่เราหรอกเราจะเริ่มเห็นความคิดเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริงทั้งหมดทุกอย่างเริ่มเบานี่คือผลของการตื่นรู้แล้วจะฝึกอย่างไรรูปแบบการฝึกง่ายๆที่ได้ผลมากคือ 1. หายใจรู้ตัว 1-3 นาทีไม่ต้องนั่งหลับตาไม่ต้องเข้าฌานแค่รู้สึกตัวขณะหายใจเข้ารู้สึกตัวขณะหายใจออกทำวันละหลายๆครั้ง 2. รู้ทันอารมณ์ที่กำลังเกิดตั้งสติสังเกตดูว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรไม่ตัดสินไม่ผลักไสแค่รับรู้ 3. รู้สึกเท้าสัมผัสพื้นเวลาเดินนี่เป็นวิธีฝึกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานง่ายมากแต่ทรงพลังยิ่งทำบ่อยจิตยิ่งตื่นเร็วขึ้นผลลัพธ์ของการฝึกจิตให้ตื่นรู้เมื่อเราฝึกจิตเราจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจโกรธช้าลงฟุ้งน้อยลงทุกข์สั้นลงใจนิ่งและเบามากขึ้นมองปัญหาได้กว้างและลึกขึ้นไม่ถูกอารมณ์และความคิดครอบงำง่ายๆนี่คืออิสระภายในพระพุทธเจ้าตรัสว่าอิสรภาพที่แท้จริงเริ่มต้นจากใจที่ตื่นการฝึกจิตไม่ใช่เรื่องยากบางคนคิดว่าต้องเก่งต้องบวชต้องมีเวลาว่างมากแต่จริงๆแล้วการฝึกจิตต้องการสิ่งเดียวคือความตั้งใจที่จะเริ่มต้นเริ่ม1 นาทีดีกว่าไม่เริ่มเลย